การเป็นอะไรมาครับวันนี้ปวดหูค่ะปวดหูแล้วมันจะมาลามมาถึงหัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกกันนะว่าเขาทำอะไรอะไรปวดมาทั้งสี่วันจ้าแล้วก็มือซ่าปีซ่าถ้าสองแขนมือดีกว่าครับจ้าสองมือสองปวดข้อบาวะปวดจะปวดปวดหัวเราเอาเบาตาเนาะแล้วก็ขมับปวดเป็นเรือร่างมันโดนมาแล้วเป็นปีๆแล้วจ้ะหลายปีแล้วล่ะบอกมาได้ประมาณปีหนึ่งหรือหลายปีหลายกว่าปีจ้ะปวดแอววะปวดค่ะปวดแอวนะนี่โอเคหรือครับพบกับหมอกฤษณะอีกแล้วนะครับคือเคสวันเนี้ยคนไข้ปวดตึงคอบ่าสองข้างแล้วก็ปวดในหูนะเส้นจะตึงในหูแล้วก็ปวดในหูมาตลอดแล้วก็ชาปลายมือทั้งสองข้างนะทีนี้หมอจะแก้อาการนะครับการตรงๆนะครับจะไล่จากกระดูกตรงนี้นะหายใจเข้าหายใจออกรีแลกซ์ครับเยี่ยมโอเคด้านนี้นะครับหายใจเข้าหายใจออกผ่อนคลายเยี่ยมหน้าแนบลงเลยโอเคครับตรงนี้กดเจ็บนะโนนขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกเยี่ยมหายใจเข้าออกโอเคหายใจเข้าออกโอเคโอเคนี่ครับเยี่ยมต่อเนื่องเลยนะครับข้อเท้าเยี่ยมครับอะไรครับท้องเข่านะนี่เยี่ยมครับยืดครับC1 C2นะตรงนี้นะครับหายใจเข้าออกเยี่ยมครับด้านนี้ครับC1 C2นะยืดเยี่ยมยืดเยี่ยมครับมือใต้ท้ายทอยตะแคงตัวนิดนึงทอราซิกนะนั่งหงายเหมือนเดิมหายใจเข้าหายใจออกเยี่ยมครับวางนอนหงายหน้าตรงๆนะหายใจเข้าออกเยี่ยมปึ๊บดันเข่าครับบิดตัวเลยยืดเยี่ยมครับเก่งมากเยี่ยมเยี่ยมครับเข้ามาหน่อยเยี่ยมโอเคนะอีกรอบเยี่ยมโอเค1 2 3โอเค
เยอะเลยค่ะโล่งลง หายปวดหัวยัง หูก็หายปวดจากที่หันไม่ได้ก็หันได้ ทำได้เลยใช่ไหมอาการชามือเป็นไงบ้าง ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นไหม ไม่ชาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปออกกำลังกายต่อยืดเหยียดตัวเองนะครับ ค่ะ โอเค แล้วเจอกับหมอกฤษณะนะครับผม ดีครับ